ความกล้าหาญในสนามรบณที่มั่นเขาพอกช็อปจากหลักฐานชั้นต้นทหารไทยรักษาพอกช็อปไว้ได้อย่างไรเวลาตี 4 ของเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2495 พันโทเกรียงศักดิ์ชมนันท์ผู้บังคับกองพันทหารไทยตัดสินใจทิ้งไพ่ใบสุดท้ายที่จะตัดสินชะตาการรบบนที่มั่นเขาพอกช็อปกองหนุนเคลื่อนที่เร็วได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่ไปสนับสนุนกองร้อยที่ 1 บนพอกช็อปแต่แล้วเสียงแตรสัญญาณถอยทัพของทหารจีนดังขึ้นเสียงปืนค่อยๆเงียบลงแสงของเช้าวันใหม่ส่องให้เห็นร่างของทหารจีนนับร้อยทอดกายเกลื่อนทั่วบริเวณชาวไทยได้มีส่วนส่งกำลังไปช่วยการรบในประเทศเกาหลีเหมือนกับชาติอื่นๆของโลกเหมือนกันทั้งนี้ปลดแอรุณออกจากบ่าของชาวเกาหลีครับพศ 2493 เมื่อสงครามในคาบสมุทรเกาหลีปะทุขึ้นท่ามกลางเสียงปืนและการสู้รบที่ดุเดือดประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สมรภูมิในฐานะหนึ่งในสมาชิกของสหประชาชาติเพื่อยับยั้งการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์และเพื่ออิสรภาพของชาวเกาหลีโดยจัดตั้งเป็นหน่วยทหารมีนามว่ากรมผสมที่ 21เมื่อทางราชการประกาศรับสมัครทหารไปรบที่ประเทศเกาหลีทั้งทหารบกทหารเรือและทหารอากาศทหารหนุ่มไทยวัย 20 กว่าปีบางส่วนเคยผ่านการรบในสงครามมหาเอเชียบูรพาต่างก็ตื่นเต้นกับข่าวของสงครามครั้งใหม่พวกเราต่างมองหน้ากันเลิกลักด้วยความตื่นเต้นและสงสัยเช่นเดียวกับนายสิบอื่นๆทั่วไปต่างส่งเสียงพูดคุยกันพึมพำทำนองว่าประเทศเกาหลีมันอยู่ที่ไหนกองทัพบกไทยได้จัดกำลังขึ้นในระดับกองพันทหารราบเพื่อเข้าร่วมการรบเหล่าทหารสหประชาชาติเรียกขานว่ากองพันทหารไทยแบทเทเลียนถูกแบ่งออกเป็นผลัดเพื่อให้สามารถสลับเปลี่ยนกำลังกันยามปฏิบัติการรบทหารไทยแต่ละผลัดจะต้องเข้ารับการฝึกอย่างเข้มข้นก่อนออกปฏิบัติการในสมรภูมิจริงปรับตัวให้คุ้นชินกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้โดยกองทัพสหรัฐฝึกฝนเพื่อเตรียมรับกับสภาพอากาศอันโหดร้ายของคาบสมุทรเกาหลีต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพันธมิตรนานาชาติในสนามรบจริงSeptember 20th, 2nd Division infantrymen retake the crest of Old Baldy and successfully beat off enemy counterattacks. Indian head troops dig in to stay. With Old Baldy once again in 2nd Division hands, the Reds shifted their attacks to the nearby ridges known as Arrowhead, Pork Chop, and T-Bone Hill. พ.ศ. 2495 สงครามเกาหลีดำเนินมาสู่ปีที่ 3 กองทัพจีนซึ่งทำการรุกโต้ตอบจากแม่น้ำยาลูลงมาถึงโซลได้ถูกกองกำลังสหประชาชาติผลักดันกลับไปเหนือเส้นขนานที่ 38 เมื่อมีฝ่ายใดสามารถกำชัยชนะได้เด็ดขาดทั้งสองฝ่ายต่างทำการรบแบบคุมเชิงแต่ละฝ่ายต่างเสริมแนวป้องกันของตนเองให้แข็งแกร่งแต่การสู้รบยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเพียงเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์เล็กๆโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาและหุบเขาพอกช็อปเป็นเนินเขาเล็กๆที่มีรูปร่างคล้ายชิ้นเนื้อสเต็กหมูอยู่ทางตะวันตกของพื้นที่สามเหลี่ยมเหล็ก Iron Triangle ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญคือเป็นจุดรวมเส้นทางการขนส่งหลักและเส้นทางลำเลียงกำลังบำรุงซึ่งฝ่ายคอมมิวนิสต์วางกำลังไว้บริเวณนี้จำนวนมากแนวที่มั่นรักษาด่านพอกช็อป Outpost Pork Chop Hill อยู่ระหว่างแนวต้านทานหลักบนเขาโอบอดี้และเขาทีโบนซึ่งเป็นจุดป้องกันทางยุทธศาสตร์สำคัญบนแนวป้องกันหลักของสหประชาชาติ Main Line of Resistance กองทัพจีนได้เลือกโจมตีพอกช็อปและบนเนินเขาเล็กๆจะเป็นจุดพิสูจน์ความกล้าหาญของทหารไทยการจัดกำลังของฝ่ายจีนกองพันทหารราบที่ 1 2 และ 3 จากกรมทหารราบที่ 337 กองพลที่ 113 กองทัพที่ 38 โดย 1 กองพันมีทหารราบประมาณ 650 นายทหารจีนบางส่วนเป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์การรบในสงครามกลางเมืองมาแล้วแผนการของฝ่ายจีนคือการเข้าตีที่มั่นเขาพอกช็อปเป็นอันดับแรกด้วยกำลังในระดับกองพันหากการโจมตีอย่างกำลังประสบผลสำเร็จฝ่ายจีนสามารถขยายผลด้วยกำลังกว่า 22 กองพันทหารราบ
เข้าตีแนวป้องกันหลักของฝ่ายสหประชาชาติที่โอบอลลี่และทีโบนเข้าแย่งยึดจุดยุทธศาสตร์ให้ได้มากที่สุดก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึงการจัดกำลังของฝ่ายสหประชาชาติกองพลทหารราบอเมริกันที่ 2 Second Infantry Division ฉายา Indian Head รับผิดชอบหน้าที่ป้องกันแนวรบใกล้เมืองชอวอนได้มอบหมายให้กองพันทหารไทยผลัดที่ 3 ขึ้นประจำแนวที่มั่นรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารสหรัฐจากกรมทหารราบอเมริกันที่ 9 Ninth Infantry Regiment ฉายาแมนจูซึ่งวางกำลังบนแนวป้องกันหลักที่โอบอลดี้และทีโบนทั้งปีกซ้ายและขวาของกองพันทหารไทยกองพันทหารไทยผศ21 รพัน 1 อิสระประกอบด้วยหน่วยรบหลักคือกองร้อยบังคับการกองร้อยปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 กองร้อยอาวุธหนักและหน่วยกำลังทดแทนสนับสนุนด้วยหน่วยช่วยรบต่างๆมีกำลังพลรวมทั้งสิ้นประมาณ 1,320 คนพันตรีเกรียงศักดิ์ชมนันท์ผู้บังคับกองพันได้จัดวางกำลัง3กองร้อยปืนเล็กในแนวหน้าจัดตั้งเป็นกองรักษาด่านรบ2แห่งบนเขาพอกช็อปและเนินสนุกร้อยเอกจวนวรรณรัตน์ผบ101ได้จัดวางกำลังหมวดที่ 1จากกองร้อยที่ 1กับ1หมู่ตรวจการปืนใหญ่ของร้อยโทวิเชียนสังคไพรวันซึ่งทำหน้าที่ประสานการยิงกับปืนใหญ่ของกองพลทหารราบที่ 2ส่วนที่เนินสนุกซึ่งเป็นเนินเขาเตี้ยๆยื่นออกไปจากแนวต้านทานหลักทหารไทยใช้เป็นที่ตรวจการฆ่าศึกวางกำลังไว้2หมู่ปืนเล็กจากกองร้อยที่ 3ของร้อยเอกชัยยุทธกนิษฐ์สังกาดส่วนบก101และ103ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้เคียงกับพอกช็อปส่วนกองร้อยที่2ของร้อยเอกอาพรวุฒิกนกวางกำลังบนเขา374ทางปีกซ้ายการวางกำลังในแนวลึกเช่นนี้ทำให้ฝ่ายไทยมีกำลังบนพอกช็อปแค่ประมาณ1หมวดเพิ่มเติมกำลังแต่เมื่อข้าศึกเข้าปิดล้อมพอกช็อปทหารไทยจะสามารถทำการยิงช่วยจากเนินใกล้เคียงได้เนื่องด้วยฝ่ายไทยต้องจัดวางกำลังรบส่วนใหญ่ในแนวรบหากข้าศึกเข้ายึดพอกช็อปได้ฝ่ายไทยจะต้องเข้าตีโต้ตอบด้วยกองหนุนซึ่งจัดตั้งขึ้นใหม่กองหนุนเคลื่อนที่เร็ว Mobile Reserve Unit 1หมวดปืนเล็กจึงถูกจัดตั้งขึ้นโดยคัดเลือกจากทหารในหน่วยทดแทนและในยามเข้าตาจนกองร้อยบังคับการจะเป็นกองหนุนสุดท้ายจัดขึ้นจากเสมียนพลสูทกรรมทำการรบในยามจำเป็น 25 ตุลาคม 2495 ในที่ประชุมประจำวัน Daily Briefing ผู้บังคับหน่วยทหารไทยพันตรีเกียงศักดิ์ชมนันท์ซึ่งได้รับคำสั่งจากพลตรีเจมส์ซีฟรายผบ.พลร2สหรัฐลงความเห็นว่าการตั้งมั่นรับค่าศึกที่พอกช็อปนั้นย่อมง่ายกว่าการปล่อยให้พอกช็อปตกอยู่ในมือของข้าศึกแล้วเอากำลังเข้าแย่งยึดกลับคืนมาทหารไทยจึงรีบเข้าดัดแปลงภูมิประเทศเพื่อเตรียมตั้งรับการโจมตีมีการวางบังเกอร์ติดตั้งปืนกลขุดสนามเพาะและคูติดต่อเชื่อมถึงกันด้านหน้าแนวสนามเพาะมีการวางรั้วลวดหนาม3ชั้นพร้อมเครื่องกีดขวางและกับระเบิดถึงแม้ฝ่ายสหประชาชาติมั่นใจว่าทหารจีนจะทำการเข้าตีแต่ไม่มีใครทราบได้แน่ชัดว่าข้าศึกจะเข้าทำการบริเวณใดและเมื่อไหร่การดัดแปลงพอกช็อปเสร็จสิ้นพร้อมกับคำสั่งจากพลร2สหรัฐให้มีการจัดชุดลาดตระเวนกลางคืนและมีการจัดหน่วยลาดตระเวนประจำจุดฟังการ Listening Post Type Patrols แบ่งออกเป็น3สายจุดฟังการสาย2ทิศตะวันออกจุดฟังการสาย4ทิศเหนือจุดฟังการสาย8ทิศตะวันตกประกอบไปด้วยทหาร 2-8 คนเพื่อหาข่าวและเฝ้าระวังข้าศึกตามเส้นทางที่คาดว่าข้าศึกจะเข้าโจมตี21 นาฬิกาของคืนวันที่ 27 ตุลาคมทหารไทยในหมวดลาดตระเวนพิเศษหรือหน่วยกล้าตาย 13 นายภายใต้ร้อยโทเฉลิมศิริบุญผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1หน่วยกำลังทดแทนเคลื่อนที่ผ่านแนวป้องกันมุ่งหน้าไปยังยอดเขาโพเคเป้าหมายเพื่อหาข่าวทหารในหมวดทุกนายเป็นอาสาสมัครจากหน่วยกำลังทดแทนและหน่วยช่วยรบเวลา 3:30 นาทีไม่นานหลังจากเคลื่อนที่พ้นแนวป้องกันก็พบตำแหน่งของทหารจีนเป็นอย่างที่ฝ่ายไทยคาดทหารจีนอยู่ใกล้แนวทหารไทย
เมื่อทหารจีนตรวจพบการเคลื่อนไหวจึงเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นทหารในหมวดลาดตระเวนพิเศษทำการยิงด้วยปืนคาร์บินแบบ MP และปืน BAR อย่างต่อเนื่องจนพักหนึ่งจึงได้รับคำสั่งให้ถอยทหารในหมวดจึงทำการถอยออกจากเนินโพเคกลับสู่แนวป้องกันพร้อมกับการยิงคุ้มกันโดยอาวุธหนักท่ามกลางความเงียบและสายลมเย็นของเดือนพฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงปืนใหญ่155มิลลิเมตร122มิลลิเมตรและคอ82มิลลิเมตรของฝ่ายจีนเริ่มระดมยิงพ็อกช็อปด้วยกระสุนระเบิดแรงสูง High Explosive จำนวน680ลูกยิงเตรียมการเข้าตีหวังทำลายแนวป้องกันเปิดทางให้ทหารราบการระดมยิงนานกว่า4ชั่วโมงของฝ่ายจีนทำให้เครื่องกีดขวางและบังเกอร์บางส่วนของทหารไทยถูกทำลายกองร้อยที่1ถูกระดมยิงอย่างหนักทหารจีนสามารถเคลื่อนพลเข้าประชิดแนวป้องกันของฝ่ายสหประชาชาติได้เพราะทำการเคลื่อนพลในเวลากลางคืนและเคลื่อนย้ายปืนใหญ่เข้ามาทำการยิงโดยที่เครื่องบินตรวจการของสหรัฐตรวจจับไม่พบทหารจีนได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตามแนวเทือกเขาฮาซักโกซึ่งทอดยาวลงมาถึงพ็อกช็อปการระดมยิงอย่างหนาแน่นของข้าศึกครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทหารไทยพอสมควร 16 นาฬิกากระสุนปืนใหญ่ลูกหนึ่งตกใส่บังเกอร์ของผบ. 101 ร้อยเอกจวนวรรณรัตน์ซึ่งกำลังอำนวยการรบอยู่ท่อนไม้รองบังเกอร์หักหล่นทับขาซ้ายเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีเสียงปืนใหญ่ห่างขึ้นแต่แทนที่ด้วยเสียงอื้ออึงจากคลื่นมนุษย์ทหารจีน2กองร้อยกำลังประมาณ320นายเข้าโจมตีพ็อกช็อปจากทางทิศเหนือและทิศตะวันตกเมื่อทหารไทยรวบรวมกำลังและสติได้ก็เริ่มทำการยิงต่อสู้ด้วยอาวุธทุกชนิดที่มีแสงไฟจากปากกระบอกปืนสว่างไปทั่วพร้อมกับเสียงดังจากทั้งปืนและระเบิดในระหว่างที่การรบดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้ฝ่ายไทยพลทหารจือรักกิจประชุมชาวนครปฐมพลปืนกลแบบ 93 M2 Browning สังกัดหมวดอาวุธกองร้อยที่ 1กำลังระดมยิงฆ่าศึกจากบังเกอร์แต่ลูกระเบิดตกถูกบังเกอร์ของเขาเสียหายและปืนพังไม่สามารถยิงต่อได้ท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ฆ่าศึกพลทหารจือรักวิ่งกลับไปยังกองบก.และลำเลียงปืนกล50 แคลอีกกระบอกนำมาประกอบขึ้นเมื่อเห็นทหารจีนกำลังรุกเข้ามาใกล้กับสนามเพาะเขาได้นำปืนกล50 แคลขึ้นตั้งยิงบนซากบังเกอร์ที่พังลงทำการระดมยิงต่อเนื่องอย่างกล้าหาญปราศจากที่กำบังจากอาวุธฆ่าศึกเหตุการณ์นี้ทำให้เขาได้รับเหรียญซิลเวอร์สตาร์และเหรียญกล้าหาญในภายหลังทหารจีนถูกลูกกระสุนปืนล้มเป็นใบไม้ร่วงกองร้อยที่2และกองร้อยที่3ซึ่งวางกำลังเป็นปีกซ้ายและขวาทำการยิงช่วยสกัดไม่ให้ทหารจีนเข้าประชิดพ็อกช็อปเมื่อผบ. 101ได้รับบาดเจ็บถูกส่งกลับแนวหลังและข้าศึกรุกคืบใกล้เข้ามาเรื่อยๆกองพันจึงส่งหมวดลาดตระเวนพิเศษขึ้นสนับสนุนพ็อกช็อปเวลา 19 นาฬิกา 45 นาทีเมื่อเห็นว่าทหารจีนเข้ามาใกล้แนวป้องกันผู้บังคับกองพันจึงเรียก Ring of Fire สนับสนุนหน้าที่มั่นทหารไทยหน่วยปืนใหญ่ของกองพลทหารราบที่ 2 สหรัฐยิงกระหน่ำใส่ข้าศึกกว่า 1,500 นัดด้วยการต้านทานอันเหนียวแน่นจากทหารไทยประสานการยิงจากปืนใหญ่สหรัฐทหารจีนล่าถอยจากพ็อกช็อปไปเมื่อเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีทิ้งศพไว้กว่า 50 ศพโดยกองพันทหารไทยมีทหารเสียชีวิต 8 นายบาดเจ็บ 17 นาย6 พฤศจิกายนหิมะตกครั้งแรกบนแนวรบทหารไทยเฝ้ารอการโจมตีครั้งถัดไปอยู่ในแนวสนามเพลาะท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บเวลา 20 นาฬิกาทหารจีน1หมวดเข้าตีอย่างกำลังจากทางทิศเหนือและทิศตะวันตกเมื่อพิสูจน์ทราบตำแหน่งของทหารไทยแล้วจึงทำการถอนกำลังกลับ 24 นาฬิกาอาวุธหนักของฝ่ายจีนเริ่มระดมยิงใส่พ็อกช็อปอีกครั้งตามด้วยการเข้าโจมตีฉับพลันของทหารราบจีน1กองร้อยทั้งที่ฟังการสาย 4ในการโจมตีครั้งที่ 2ฝ่ายจีนพยายามจู่โจมฉับพลันโดยไม่ทำการยิงพลุสัญญาณและเคลื่อนที่ด้วยความเงียบในเวลากลางคืนเพื่อไม่ให้ทหารไทยได้ตั้งตัวทหารไทยทำการยิงตอบโต้เมื่อทหารจีนเข้ามาในระยะปืนใหญ่วงแหวนเหล็กทำงานอีกครั้งข้าศึกไม่สามารถเข้าใกล้แนวป้องกันได้นานเมื่อเกิดความสูญเสียจึงเริ่มถอนกำลังกลับหลังจากทหารจีนระลอกแรกถอยกลับไปเวลา 2:15 นาทีปืนใหญ่ฝ่ายจีนระดมยิงใส่พ็อกช็อปอีกครั้งตามด้วยการเข้าตีของทหารจีน2กองร้อยทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกผ่านม่านควันอำพรางการเคลื่อนที่ในครั้งนี้ทหารจีนรุกเข้าประชิดแนวสนามเพลาะได้ทหารไทยต้องถอนตัวออกจากจุดฟังการทั้ง3จุด
เวลาตี 2:15 นาทีวงแหวนเหล็กทำงานอีกครั้งแต่การยิงครั้งนี้แม่นยำมากขึ้นเพราะปืนใหญ่สหรัฐได้ทำการปรับการยิงโดยใช้ข้อมูลจากการรบครั้งก่อนปืนใหญ่อเมริกันยิงกระสุนไปทั้งสิ้น 3,259 นัดเวลาตี 2:50 นาทีหมวดลาดตระเวนพิเศษขึ้นสนับสนุนที่พอกช็อปอีกครั้งเวลาตี 3:20 นาทีทหารจีนล่าถอยกลับไปเป็นครั้งที่ 2ในการโจมตีพอกช็อปครั้งที่ 2ทหารจีนทิ้งศพไว้นับได้ 58 ศพทหารไทยเสียชีวิต 5 นายบาดเจ็บ 5 นายภายหลังการโจมตีพอกช็อป2 ครั้งฝ่ายจีนยังไม่สามารถเข้ายึดพอกช็อปจากทหารไทยได้ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บของวันที่ 10 พฤศจิกายนกรมทหารราบที่ 337 ของฝ่ายจีนตัดสินใจทุ่มกำลังส่วนใหญ่ของกรมเข้าตีพอกช็อปให้แตกเวลา 20 นาฬิกาทหารจีนเข้าโจมตีลวงที่โอบอลดีทางตะวันตกของกองพันทหารไทยเวลา 23 นาฬิกา 25 นาทีทหารจีน 1 กองพันเคลื่อนที่เข้าโจมตีจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกภายใต้ความมืดกองร้อยอาวุธหนักของร้อยเอกชูวิทย์เก่งถนอมม้ายิงพลุส่องสว่างส่องให้เห็นทหารจีนกำลังเคลื่อนที่เข้าโจมตีพอกช็อปทหารจีนได้ยิงอาวุธหนักสนับสนุนเพื่อทำลายแนวตั้งรับฝ่ายไทยการระดมยิงของข้าศึกเป็นไปอย่างหนักหน่วงทหารไทยในแนวสนามรบและบังเกอร์ถูกยิงกดด้วยกระสุนและระเบิดผบ.101จึงสั่งให้ทหารจากที่ฟังการทั้ง3 สายถอนตัวกลับเข้าพอกช็อปแล้วจึงเรียกขอวงแหวนเหล็กแฟลชพอกช็อปเสียงคำสั่งจากนายทหารปืนใหญ่สหรัฐดังขึ้นกระสุนกว่า 14,000 นัดถูกยิงอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้กองพลปืนใหญ่สหรัฐได้ใช้เทคนิคการระดมยิงที่เรียกว่า Flash Fire รอบพอกช็อปโดยเป็นการยิงปืนใหญ่รอบพื้นที่ป้องกันเป็นรูปเกือกม้าคลื่นมนุษย์ทหารจีนบางส่วนที่ไม่ถูกทำลายโดยอำนาจปืนใหญ่ยังคงพยายามเข้าทำลายสิ่งกีดขวางและรั้วลวดหนามจนรุกเข้าถึงแนวสนามเพลาะของทหารไทยข้าศึกเข้ามาถึงคูด้านหน้าของสนามเพลาะในเขตที่มั่นของทหารไทยแต่ติดลวดหนามและกับระเบิดต่างๆที่ทหารไทยทำไว้ในตอนนี้ที่เรายิงกันแบบเหมือนในหนังปั้งปั้งแบบไม่หยุดข้าศึกเสียชีวิตตรงนี้หลาย10 นายณบังเกอร์ของหมู่ตรวจการปืนใหญ่ทหารจีนได้รุกเข้ามาใกล้และทำการหย่อนระเบิดมือเข้าไปในบังเกอร์หลายลูกจนทำให้พลวิทยุเสียชีวิตร้อยโทวิเชียรสังฆไพรวันนายทหารตรวจการหน้าได้รับบาดเจ็บหลายแห่งแต่ทหารไทยในบังเกอร์ได้ทำการต่อสู้จนทหารจีนล่าถอยและร้องขอการยิงกระสุนแตกอากาศเหนือที่มั่นจากเหตุการณ์นี้ทำให้ร้อยโทวิเชียรสังฆไพรวันได้รับเหรียญซิลเวอร์สตาร์และเหรียญกล้าหาญในภายหลังเมื่อการลบทวีความรุนแรงหมวดลาดตระเวนพิเศษได้รับคำสั่งให้ขึ้นเสริมกำลังพอกช็อปอีกครั้งในครั้งนี้ปืนใหญ่และปืนพกจีนพยายามยิงขัดขวางไม่ให้ทหารไทยเสริมกำลังบนพอกช็อปสะเก็ดระเบิดถูกทหารในหมวดลาดตระเวนพิเศษได้รับบาดเจ็บเมื่อเข้าใกล้พอกช็อปหมวดลาดตระเวนพิเศษถูกยิงขัดขวางจากทหารจีนหนึ่งซึ่งกำลังตีโอบเนินจากทางด้านหลังทหารในหมู่เสียชีวิต2 นายการยิงจากอาวุธหนักของฝ่ายข้าศึกทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ร้อยโทเฉลิมศิริบุญผู้บังคับหมวดลาดตระเวนเมื่อเห็นว่าข้าศึกรุกเข้าถึงแนวบังเกอร์ฝ่ายไทยแล้วตัดสินใจนำหมวดเคลื่อนที่ผ่านฉากการยิงของข้าศึกเพื่อเข้าสนับสนุนเพื่อนร่วมรบเวลาเที่ยงคืน15 นาทีเมื่อหมวดลาดตระเวนตะลุยเข้าไปถึงยอดเขาก็พบว่าทหารจีนได้รุกเข้ามาถึงแนวบังเกอร์ทหารไทยเกิดการต่อสู้ระยะประชิดด้วยดาบปลายปืนอีกครั้งท่ามกลางแสงจันทร์และความมืดทหารในหมวดลาดตระเวนพิเศษจึงทำการติดดาบเข้าขับไล่ทหารจีนออกจากแนวสนามเพลาะเหตุการณ์นี้ทำให้ร้อยโทเฉลิมศิริบุญได้รับเหรียญซิลเวอร์สตาร์และเหรียญกล้าหาญทหารจีนยังคงเสริมกำลังเข้ามาจาก3 ทิศทางวงแหวนเหล็กยังคงทำงานต่อเนื่องทหารไทยเริ่มได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนายเวลาตี 1:30 นาทีภายหลังการต่อสู้อันชุลมุนและดุเดือดทหารไทยสามารถผลักดันทหารจีนออกไปพ้นจากแนวลวดหนามได้เสียงปืนสงบลงอีกครั้งกองพลทหารราบที่ 2 สหรัฐวิทยุแจ้งหน่วยทหารไทยว่ากรมทหารราบที่ 337 ของข้าศึกกำลังรวบรวมกำลังเข้าตีพอกช็อปอีกครั้งฝ่ายจีนตัดสินใจใช้กองหนุนมุ่งหมายที่จะแย่งยึดพอกช็อปจากกองพันทหารไทยให้ได้ก่อนเวลาตี 30 นาทีทหารจีนระดมยิงใส่พอกช็อปทหารไทยบนเนินเหลือกำลังเพียง1 ใน 5
ทหารจีน2กองร้อยเข้าโจมตีจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกทหารไทยจากกองร้อยที่2และ3ช่วยยิงขัดขวางทหารจีนพยายามเข้าทำลายรั้วลวดหนามและบังเกอร์ของฝ่ายไทยด้วยระเบิดปืนกลบราวนิงยิงออกจากบังเกอร์อย่างต่อเนื่องทหารจีนถูกระดมยิงด้วยปืนเล็กของทหารไทยจากแนวสนามรบเวลาตี 4:30 นาทีพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นกองพันตัดสินใจส่งกองหนุนเคลื่อนที่เร็วขึ้นไปพอกช็อปเป็นหมากสุดท้ายของกองพันทหารไทยในที่สุดทหารจีนค่อยๆถอยออกจากพอกช็อปก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแสงของวันใหม่ค่อยๆฉายให้เห็นร่างไร้วิญญาณของทหารจีนมากกว่า350ศพกระจัดกระจายรอบเนินพอกช็อปกองพันทหารไทยสามารถป้องกันพอกช็อปเอาไว้ได้ในการโจมตีครั้งสุดท้ายมีทหารไทยเสียชีวิต12นายบาดเจ็บ57นายชะตากรรมของชิ้นหมูปลายปี 2495 กองพลทหารราบที่ 7 ขึ้นผลัดเปลี่ยนกองพลทหารราบที่ 2 สหรัฐรับมอบภารกิจป้องกันจุดยุทธศาสตร์บนแนวต้านทานหลักคืนวันที่ 16 เมษายนทหารจีนเข้าโจมตีพอกช็อปและสามารถผลักดันทหารสหรัฐจากกรมทหารราบที่ 31 ออกไปจากที่มั่นทหารราบสหรัฐพยายามตีโต้ยึดคืนพอกช็อปเปลี่ยนมือไปมาหลายครั้งแลกกับชีวิตจากทหารของทั้งสองฝ่ายในเดือนเมษายนและกรกฎาคม 2496 ในที่สุดฝ่ายสหประชาชาติตัดสินใจละทิ้งที่มั่นบนเขาพอกช็อปจนกระทั่งเกิดการลงนามในความตกลงการสงบศึกเกาหลีที่พันมุนจอมในเดือนเดียวกันปัจจุบันพอกช็อปอยู่ในเขตปกครองของเกาหลีเหนือการรบณที่มั่นเขาพอกช็อปเป็นตัวอย่างที่กองพันทหารไทยได้แสดงให้โลกได้ประจักษ์ถึงความกล้าหาญของคนไทยที่ยังเป็นตำนานให้คนไทยได้กล่าวถึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ซึ่งส่งผลมาจนถึงปัจจุบันกรมผสมที่ 21 ต่อมาได้แปลสภาพหน่วยเป็นกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ฉายาทหารเสือราชินีปฏิบัติการรบในสงครามเวียดนามปฏิบัติการรบกับผกค.ณบ้านห้วยโกนและการรบที่เขาพนมปราบต้องเกียรติเกิดไรเป็นวีรกายชาติชาติขาดวิปูพินาศเทจะมี
บันเด็กเสียเธอทูอาเด็กไว้ให้